กี้เราก็เดินขึ้นมาตามทางนะวิทย์ก็จะเห็นว่าเป็นทางแบบซิกแซกเลยแล้วก็เจอกับพื้นที่สีเขียวใช่ครับก็จะแตกต่างจากอาคารทั่วไปเนอะที่แบบบางทีทางเข้าก็จะอยู่แบบชั้นหนึ่งข้างหน้าตรงพื้นถนนแบบนี้เลยวันนี้ดีไซน์ฟันเราไม่ได้พามาดูบ้านนะคะแต่ว่าเชื่อว่าอาคารแห่งนี้เนี่ยก็จะมีแนวคิดเรื่องของความเป็น Green Building อาคารสีเขียวอาคารประหยัดพลังงานที่หลายคนน่าจะไปใช้ได้ไม่ว่าคุณจะทำบ้านอยู่หรือทำร้านอาหารทำออฟฟิศเองก็ตามอยากให้ทุกคนดูค่ะมีแนวคิดเจ๋งๆที่แบบเอาไปใช้ได้เยอะมากเดี๋ยวให้วิทย์เล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกเนี่ยมาทำได้ยังไงได้ครับพี่แก๊ปจริงๆแล้วเนี่ยอาคารสภาวิศวกรนะครับมันก็คืออาคารสำนักงานขององค์กรที่ทำงานเรื่องดูแลเรื่องวิชาชีพทางวิศวกรรมคราวนี้ครับณวันที่สภาวิศวกรเขามีโครงการที่อยากจะสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่ขึ้นมาเนี่ยทางสภาวิศวกรก็เปิดกว้างพอร่วมกับสภาสถาปนิกในการที่จะจัดเป็นประกวดแบบเปิดโอกาสให้ทั้งบริษัทและบุคคลภายนอกครับในการเข้าประกวดได้นะครับซึ่งวิทย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในผู้ประกวดนะครับที่ส่งแบบเข้ามาซึ่งวิธีการประกวดเนี่ยก็จะต่างจากปกตินิดนึงคือในครั้งแรกเนี่ยเขาจะประกวดด้วยแนวความคิดอย่างเดียวก่อนเหมือนเราใบออดิชั่นครับคืออารมณ์ The Voice by Audition ใช่เป็นแบบไม่มีการเห็นว่าคุณบริษัทอะไรใหญ่โตแค่ไหนไม่เห็นชื่อเลยครับจนกว่าจะถูกคัดเลือกแล้วถึงจะมาเปิดซองแล้วหลังว่าชื่ออะไรของใครแล้วค่อยติดต่อกลับมาแสดงว่าคุณจะเป็นใครก็ได้จะเป็นเด็กๆเพิ่งจบมาเลยก็ส่งประกวดได้และมีโอกาสจะได้ด้วยใช่เพิ่งตอนนั้นวิทย์ก็จบประมาณ 2-3 ปีครับแล้วก็เราเริ่มจากการที่เรามองว่าเราไม่ได้อยากให้อาคารสภาวิศวกรหรือเป็นอาคารสำนักงานหรืออาคารอะไรก็ตามที่สร้างขึ้นมาใหม่ครับมันเป็นแค่อาคารที่ทำเพื่อคนใดคนหนึ่งหรือแค่องค์กรเขาอย่างเดียวเราพยายามมองหาว่าจริงๆพื้นที่ตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราอยากให้อาคารอย่างนี้มันสร้างผลกระทบที่ดีในเชิงบวกกับสังคมและชุมชนรอบๆไปด้วยได้ไหมหรือมี impact เรื่องอื่นกับบริบทของสังคมด้วยได้ไหมครับแล้วเขามีโจทย์เรื่องของความที่ต้องเป็น Green Building ด้วยใช่ไหมฮะใช่จริงๆทางสภาที่ให้โจทย์ไว้ครับก็คือเขาอยากได้เป็นอาคารเขียวระดับ Goldก็คือเหมือนเป็นค่อนข้างสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงแล้วเพราะว่าปกติครับในความเป็นอาคารเขียวมันจะมีอาคารเขียวกับลีดคล้ายๆกันแต่เป็นของไทยที่เป็นเรียกว่าสถาบันอาคารเขียวลีดก็จะเป็นของอเมริกาซึ่งเขาจะมีซิลเวอร์โกลด์แพลตินัมครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นการบอกว่าอาคารนี้ประหยัดพลังงานขนาดไหนซึ่งของเราตอนแรกโจทย์คือเป็นโกลด์แต่ปัจจุบันที่เราทำครับเราก็ใช้ข้อดีต่างๆหรือกายภาพต่างๆที่เราดัดแปลงมาโดยที่พยายามทำแบบพาสซีฟหมายถึงว่าพยายามทำโดยที่ไม่ใช้เงินใส่เข้าไปเยอะไม่ได้ใช้ความสามารถพิเศษที่เป็นของวัสดุที่แพงลงไปเราก็ดันจากโกลครับมาเป็นแพลตินัมได้ครับทีนี้ไอ้แบบแรกที่เราชนะมามันเป็นยังไงเอาแบบคีย์หลักๆสั้นๆก็ได้นะว่าแบบอะไรที่คิดว่ามันทำให้ชนะจริงๆคิดว่าแบบแรกตอนที่เราแตกต่างจากคนอื่นแบบชัดเจนมากๆครับคือเรามีพื้นที่ที่จริงๆเราติดถนนลาดพร้าวไม่กว้างมากเราติดถนนลาดพร้าวประมาณ6คูหาของอาคารพาณิชย์แล้วเราก็เป็นที่ลึกๆเข้าไปข้างในซอยเราก็มองว่าทุกคนคงจะสร้างอาคารที่ค่อนข้างเต็มพื้นที่แต่ถ้าเราอยากทำให้พื้นที่แห่งนี้มันเชิญให้คนเข้ามาใช้งานได้เป็นจุดเดียวของโชคชัย4ที่แบบพร้อมแล้วที่จะรับทุกคนมาจริงๆครับเราอยากทำพื้นที่สีเขียวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วซ่อนตึกให้หายไปเยอะที่สุดครับในแบบแรกของเราถ้าเราเห็นภาพกันเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนลานสีเขียวใหญ่ๆลึกเข้าไปในซอยกว้างๆเหมือนเป็นสนามหญ้ากว้างๆเลยด้วยซ้ำนะใช่ครับอาคารก็ลอยอยู่ด้วยแล้วอาคารก็ลอยอยู่เราก็บอกว่าวิศวกรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การโยธานะจริงๆวิศวกรมีทุกแขนงเลยครับเราอยากให้ความสำคัญกับวิศวกรที่เป็นเจ้าของอาคารเนี่ยทุกอันเราก็จะใช้เทคนิควิธีการต่างๆเช่นอาคารที่ลอยอยู่เป็นความสามารถของวิศวกรโยธาพื้นที่สีเขียวที่เราไม่ได้ให้เป็นสีเขียวสวยๆเฉยๆเราแฝงวิธีการทางสิ่งแวดล้อมของวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเข้าไปก็จะกลายเป็นมีนิ่งที่เขาแฝงแล้วก็กลายเป็นพื้นที่เรียนรู้ไปด้วยในอนาคตของคนแถวนี้ครับโอเคและทีนี้พอเราชนะแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยเท่าที่คุยกับวิทย์มาคือมันต้องมีการฟอร์มทีมให้ใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าจริงๆสมมติว่าพี่เป็นเด็กจบมาเลยพี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำงานใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงหลักการต่อไปมันเป็นยังไงแล้วก็แบบของวิทย์จากแบบแรกเขาต้องมาเริ่มทำเป็นไฟนอลแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างครั้งที่1เนี่ยหลังจากที่เราได้รับการคัดเลือกเข้ามาแล้วเหลือเป็นช็อตลิสต์ครับเราก็ต้องเอาแบบมาพัฒนาพร้อมกับการที่แพ็คทีมคุณภาพสูงมากๆเพื่อที่จะสู้กันไปหาทีมอเวนเจอร์มาใช่แต่ว่าทั้งช็อตลิสต์แต่ละคนนะครับก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในวงการกันทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมด8บริษัทที่เข้ามาทำงานด้วยกันครับค่อนข้างใหญ่มากเหมือนเวลาเราทำงานราชการ1อันครับพอเราได้ทีมแล้วครับเราก็เอาแบบที่เราได้รับการคัดเลือกเนี่ยมาจับในการพัฒนาให้มันมีความเหมาะสมกับการก่อสร้างจริงๆมากยิ่งขึ้นซึ่งเราก็พยายามตั้งเป็น3เมนไอเดียที่เราเก็บเอาไว้ครับอันที่1ก็คือเราต้องการแกรนด์พาร์คเรายังคงเน้นสีเขียวที่ใหญ่ที่สุดอยู่นะครับแล้วเราก็จะทำให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้อันที่2เนี่ยเรายังคงเน้นเรื่องงานที่เป็น Mega Structure กับ Flexible Area คือเรามองว่างานวิศวกรรมครับที่เอามาใช้เทคนิคพิเศษเนี่ย
มันควรจะแลกมาได้ด้วยพื้นที่ที่มันพิเศษขึ้นเช่นพื้นที่ที่ flexible มากขึ้นหมายถึงว่าปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ง่ายขึ้นหรือว่ามีการจัดการพื้นที่การใช้งานในอนาคตได้นะครับอันที่3เรามองว่าในแง่การบริหารจัดการเราอยากให้เขาสามารถบริหารจัดการได้หลากหลายรูปแบบไม่เป็นแค่อาคารสำนักงานที่เปิดเช้าปิดเย็นแล้วจบเราอยากให้เขาสามารถแบ่งส่วนปิดได้ดูแลความปลอดภัยได้ง่ายขึ้นหรือมีวิธีการจัดการที่ง่ายขึ้นครับอันนี้เป็นพรีเมียมไอเดียที่เรายังเก็บตั้งแต่ตอนประกวดแบบมาแต่เราก็เอามา develop เป็นรูปทรงที่มันได้พื้นที่เพิ่มมากขึ้นได้พื้นที่สีเขียวเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เหมือนเดิมแต่อาจจะลดลงนิดนึงครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเช่นอาคารจอดรถและอื่นๆด้วยครับก็จะกลายเป็นอาคารแบบทุกวันนี้ซึ่งจากวันนั้นที่เราประกวดแบบชนะอาคารแห่งนี้สร้างมาค่อนข้างตรงแบบที่สุดเท่าที่เราสู้กันเหมือนกันครับโอเคจากตรงนี้เราก็ได้ฟังอินโทรที่ถือว่าน่าสนใจมากแล้วเดี๋ยวจะให้วิทย์พาเข้าไปดูพื้นที่สีเขียวตรงนี้แล้วไปหามุมคุยกันต่อได้ครับเราไปด้านนี้ก็ได้ครับเราเดินขึ้นมาจากด้านหน้าเมื่อกี้นะครับแล้วก็มันมีทางเลี้ยวมาด้วยเนาะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีเป็นเส้นทางเดินอีกทางหนึ่งมันแตกต่างกันยังไงเรื่อง circulation แล้วก็ให้เล่าย้อนไปตรงเมื่อกี้ด้วยที่แบบมันจะเหมือนเป็นลักษณะของสเต็ปที่ไม่ได้แค่บันไดนะแต่เป็นที่นั่งได้ด้วยเหมือนเป็นแบบอัศจรรย์อะไรอย่างนี้ใช่มันเป็นเราใช้คำว่าพื้นที่สวนตรงนี้ครับมันเป็นรูฟการ์เด้นที่เราอยากให้คนเข้ามาใช้งานได้ง่ายแล้วก็เข้ามาใช้งานได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็คือเราทำทางเดินนะครับที่เดินจากริมถนนแล้วครับโดยไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับตัวอาคารเลยจากชั้น1วิ่งขึ้นไปถึงชั้น4ได้เลยครับขึ้นไปไหว้พระวิษณุกรรมด้านบนลานด้านบนได้แล้วระหว่างทางครับเราก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเหมือนพื้นที่นั่งได้นั่งจัดกิจกรรมเล็กๆได้มานั่งพักผ่อนได้ครับซึ่งตรงนี้จริงๆเราจะสังเกตว่าตรงนี้เราเป็นส่วนที่เน้นการ low maintenance เราไม่อยากให้ทางสภาแล้วก็ทางองค์กรที่ดูแลพื้นที่ต้องดูแลมากจนเกินไปเราก็เลยไม่ใช้ต้นหญ้าเลยจะสังเกตว่าอาคารแห่งนี้จริงๆไม่มีหญ้าเลยครับเราจะมีแต่ไม้พุ่มทั้งจริงๆแบบตอนแรกนี่ก็เป็นแบบเหมือนเป็นลานหญ้ากว้างๆใช่แบบครั้งแรกอาจจะเป็นลานหญ้าแล้วครั้งที่2มาก็ค่อยดัดแปลงมาเป็นไม้พุ่มแล้วปัจจุบันก็เลยเป็นไม้พุ่มกับต้นไม้ใหญ่ครับซึ่ง2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยให้เหมือนกับแทนที่จะต้องใช้น้ำในการดูแลเยอะมากๆเนี่ยมันก็ลดจำนวนลงได้สำหรับขั้นบันไดที่เกิดขึ้นนะครับเราก็มองว่าส่วนแห้งๆเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยได้อยากใช้งานมากนักมันจะรู้สึกร้อนๆใช่ไหมครับพอได้มีความชื้นเราก็เลยมองว่าจริงๆสวนเนี่ยมันต้องการอะไรที่มันแอคทีฟที่มันขยับได้ซึ่งน้ำเนี่ยมันก็เป็น water feature เป็นคีย์หลักเลยละในการที่จะทำให้มันมีความเย็นมากขึ้นมีความน่าสนใจมากขึ้นแต่คราวนี้ครับปกติทั่วไปไอ้พวกน้ำตกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะ maintenance สูงค่าใช้จ่ายสูงในการใช้งานเราก็เลยมองว่าเราไม่อยากให้มันเป็นส่วนที่ดูประดิษฐ์จนเกินไปเราอยากให้มันเป็นส่วนที่ดูแบบรักโลกเราก็เลยไปลิงก์กับงานวิศวกรรมเรื่องการบำบัดน้ำเราก็เลยให้ใช้ต้นไม้ครับในบอร์ดเหล่านี้จะเป็นกระถางต้นไม้ที่จะเป็นพืชน้ำที่สามารถดูดซึมสารที่ตกค้างในน้ำได้น้ำพวกนี้จะเป็นน้ำที่ใช้ในอาคารแล้วผ่านการบำบัดมาแล้วรอบนึงครับแล้วค่อยมาบำบัดผ่านตรงนี้อีกรอบนึงแล้วก็ลงไปเก็บข้างล่างแล้วค่อยเอากลับมาใช้รดน้ำต้นไม้ใหม่ครับดังนั้นตอนแรกก็คือน้ำในอาคารจากห้องน้ำที่เป็นเป็นพวกล้างมืออย่างเดียวทั้งตึกเลยหรือกับน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยครับมีการเก็บน้ำฝนด้วยใช่ครับก็จะมีผ่านการกรองไงก่อนใช่บำบัดก่อนรอบนึงบำบัดก่อนใช่แต่ว่ามันจะยังมีพวกนี้มันจะยังมีสารที่พร้อมเป็นปุ๋ยครับ NPK ง่ายๆอยู่ข้างในนั้นตกเหลืออยู่แน่ๆเราแทนที่จะปล่อยทิ้งเลยเราก็เลยเอากลับมาบำบัดด้วยตรงนี้แล้วก็กลับมาใช้ในอาคารซึ่งมันก็จะขึ้นมาจากข้างบนแล้วค่อยๆลงมาไหมใช่เลยใช่ครับมันก็จะลงมาตามสเต็ปพอเวลามันมีการ movement เกิดขึ้นมันก็จะค่อยๆมีไอ้น้ำเกิดขึ้นพื้นที่ตรงนี้จะเย็นขึ้นด้วยครับแล้วก็ต้นไม้ที่เลือกมามันจะสามารถช่วยดูดซึมได้ดีเลยใช่ครับแล้วพอสุดท้ายหลังจากน้ำที่ลดแล้วเนี่ยไปจบที่ไหนก็คือพอแล้วจริงๆยังไม่ไปออกอย่างนั้นด้วยคือน้ำพวกนี้ครับมันลงไปซึมเข้าไปในดินในใต้ท่อพวกนี้ครับมันก็จะมีท่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นท่อเมมเบรนที่จะคุมไม่ให้ดินตกลงไปได้แล้วลงไปเก็บที่เดิมต่อครับนั่นหมายความว่าถ้าแทงที่เป็นน้ำสำรองที่จะใช้ทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับเต็มมันถึงจะเริ่มโอเวอร์โฟลว์ไปข้างนอกครับแล้วมันมีเรื่องของการที่มีแทงที่กักเก็บน้ำไว้ด้วยไหมคือไม่ได้ปล่อยออกเพื่อช่วยในเรื่องของการน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าใช่จริงๆมันจะเป็นในแง่ของอาคารประหยัดพลังงานนะครับทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยมีเหมือนกันก็คือเราไม่อยากผลักภาระเรื่องน้ำฝนเวลาฝนตกหนักๆให้กับเมืองดังนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราต้องมี retention tank หรือ retention pond เหมือนเป็นบ่อพักไว้ก่อนพอฝนหยุดตกแล้วท่อระบายน้ำมันเริ่มว่างแล้วเราค่อยเอาคืนไปตัวนี้เราก็มีด้านล่างเหมือนกันซึ่งตัวนี้ครับเราก็มองว่ามันคือจริงๆมันคือแทงน้ำฝนที่เราเก็บไว้ได้แล้วก็มาใช้งานในอาคารได้ด้วยครับมันก็จะอยู่จริงๆหลายคนอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันซ่อนอยู่คือเนินด้านหน้าที่เราเดินขึ้นมาครับข้างล่างคือบ่อน้ำขนาดใหญ่อยู่ข้างล่างครับโอ
โอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปด้านบนกันต่อได้ครับอันนี้เราเดินขึ้นมานี่ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเหมือนกันนี่คือเทียบเท่ากับชั้นอะไรแล้วเนี่ยนี่ตรงนี้เป็นเลเวลที่เป็นชั้น4ของอาคารครับแต่ก็จะเป็นชั้นที่เป็นหลังคาของอาคารพาณิชย์ในลาดพร้าวนี่นะครับแล้วคนทั่วไปก็คือสามารถมาออกกำลังกายตรงนี้ได้เหมือนกันใช่เลยครับทีนี้ชั้น4ตรงนี้เนี่ยโหมันก็สูงประมาณแบบรถไฟฟ้าแล้วเหมือนกันกระโดดไปได้เหมือนกันนะไม่ทันเอาผมขอไปด้วยจริงๆตรงนี้ครับตอนที่เราออกแบบกันเราก็เริ่มมีโครงการที่เรารู้แล้วครับว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองกำลังจะเริ่มก่อสร้างเราก็เลยใช้ความสูงของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในจุดนี้แหละครับในการออกแบบลานนี้ซึ่งในพื้นที่ลาดพร้าวเนี่ยจะพบว่าเราเป็นเมืองที่มันเป็นอาคารพาณิชย์ค่อนข้างเยอะหรือชุมชนที่มันมีความหนาแน่นมากๆนะครับแล้วก็จะมีผุดบางส่วนที่จะเป็นคอนโดมิเนียมหรือหอพักบ้างขึ้นมาเล็กๆน้อยๆครับตรงนี้เราก็เลยมองว่าการที่มีสวนขึ้นมาครับมันก็จะกลายเป็นปอดให้กับเมืองเป็นปอดที่ทั้งออฟฟิศใช้งานได้คนรอบๆตัวเข้ามาใช้งานด้วยกันได้ครับในส่วนนี้เนี่ยเป็นจุดเดียวเลยที่วิทย์คิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆก็คือเป็นความสูงที่คนสามารถขึ้นมาชมวิวรถไฟฟ้าท่ามกลางสกายไลน์ของลาดพร้าวได้เพราะว่าทุกที่มันมีแต่พื้นที่ส่วนตัวครับมันไม่มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะแบบนี้คือพอพูดถึงเรื่องบริบทโดยรอบเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นมุมมองที่ดีเหมือนกันคือจริงๆเวลาขับมาเส้นนี้รถมันติดแล้วก็พี่ก็จะมีเวลาพิจารณาสิ่งต่างๆที่อยู่โดยรอบแล้วก็เห็นว่าเป็นตึกแถวแบบติดๆกันค่อนข้างหนาแน่นเลยแล้วก็บางทีมันก็ดูแบบร้างๆด้วยนะแต่เนี้ยคือเวลาจะขึ้นตึกใหม่ปุ๊บอย่างที่วิทย์บอกบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเอาเต็มพื้นที่เลยและสูงด้วยหรือเปล่าเงี้ยแต่ของวิทย์ถือว่าไม่ได้สูงมากนะแล้วก็ยังมีพื้นที่คว้านมาที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนให้คนอื่นอะไรเงี้ยใช่ครับเราไม่ได้อยากสร้างขึ้นมาแล้วเป็นอาคารขนาดเบ้อเร่อที่ตั้งอยู่กลางลาดพร้าวโดยที่ไม่คุยกับใครในตัวเมืองของลาดพร้าวเนี่ยตึกเขามีขนาดไม่ได้ใหญ่มากเขามีขนาดที่เล็กๆกลางๆเราก็เลยพยายามออกแบบอาคารของเราให้มันมีขนาดที่มันมีขนาดกลางๆแบ่งอาคารจากที่เป็นอาคารขนาดใหญ่ทั้งหลังกลายเป็นอาคารเล็กๆ2ตึกครับแล้วก็มีการซ่อนด้วยการใช้พื้นที่สวนช่วยให้อาคารมันดูเล็กลงไปอีกครับก็เลยกลายเป็นอาคารจอดรถแล้วก็อาคารที่เป็นสำนักงานจริงๆครับแล้วทีนี้เรื่องของฟอร์มexterior ภายนอกเนี่ยมีการคิดเป็นยังไงบ้างเพื่อให้มันกลมกลืนกับบริบทหรือว่าที่ดินนะครับด้วยความที่เราตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่ลาดพร้าวอะครับเราก็ไม่อยากให้เป็นอาคารที่เป็นอาคารใหม่ไปเลยหรือเป็นอาคารที่ดูเก่าจนกลมกลืนไปเลยจนมองไม่เห็นเราก็เลยใช้ความที่เรามีอาคารขนาดเล็กอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถแบ่งสัดส่วนได้อยู่แล้วครับมาเล่นกับเรื่องนี้เราเอาพื้นที่ที่เป็นส่วนที่เป็น1ถึงชั้น4อะครับของอาคารเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นเหมือนโพเดียมคือเป็นฐานของอาคารแล้วก็มีส่วนปิดอยู่ข้างบนตรงนี้ครับเราลิงก์เอาฟาซาดหรือว่าเปลือกอาคารที่เป็นลาดพร้าวในอดีตลาดพร้าวตึกแถวจะมีแผงบังแดดแนวตั้งเป็นคอนกรีตรูปทรงต่างๆกันไปเต็มไปหมดใช่ไหมครับเราเอาตรงนี้มาประยุกต์เหมือนกันเป็น proportion ของหรือสัดส่วนของหน้าต่างกับแผงบังแดดที่จะอยู่รอบๆอาคารแล้วก็มีพื้นที่ส่วนคลุมอยู่ข้างบนครับแต่ว่าส่วนที่เป็นอาคารที่สูงขึ้นไปด้านบนนะครับมันก็จะเป็นอาคารที่ค่อนข้างปิดล้อมหน่อยเพราะด้วยฟังก์ชันเดี๋ยวเราจะคุยกันว่ามันอาจจะไม่ต้องการแสงเยอะไม่ต้องการพื้นที่ข้างนอกเยอะแล้วก็ห่อเขาเป็นอาคารที่ดูเรียบร้อยดูสงบเหมือนเป็น culture form นิดครับเพื่อที่จะแสดงว่าเราซ่อนงานวิศวกรรมไว้ภายในนะแล้วก็ออกมาให้เห็นแบบวับๆแวมๆแต่มีหลายๆศาสตร์ข้างในรวมกันครับแล้วทำไมฟอร์มต้องเป็นแบบเหมือนมีเหลี่ยมมุมมีอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแก๊กนึงมันก็มาจากรูปทรงที่ดินด้วยนะครับเพราะว่าที่ดินมันเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับเป็นถุงเข้ามาคือมีปากถุงเล็กๆแล้วก็มีเวิร์กเข้ามาใหญ่ๆแคบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยต้องเหมือนกับใช้พื้นที่เกือบทั้งหมดให้คุ้มค่าที่สุดโดยที่ทำให้รูปทรงมันดูค่อนข้างซิมเพิลหน่อยดูเรียบร้อยหน่อยไม่ได้แบบมีความคุกกิ๊กไปตามที่ดินด้วยครับแล้วก็เลยเซปเปอเรตเป็นอาคารด้านหลังที่เป็นอาคารจอดรถครับที่เป็นเครื่องจอดรถแบบออโตเมตพาร์กิ้งทำไมถึงมีแนวคิดว่าจะเป็นที่จอดรถแบบอัตโนมัติทำไมถึงไม่เป็นแบบคอนเวนชั่นอลทั่วๆไปอะไรเงี้ยได้จริงๆเราก็ต้องดูว่าพื้นที่ตรงนี้ครับจริงที่มันเล็กมากเลยแล้วเราอยากได้พื้นที่จอดรถที่มันค่อนข้างเยอะการที่เราทำที่จอดรถแม้ว่ามันต้องแลกกันด้วยบางอะไรบางอย่างเช่นเราต้องทำพื้นที่จอดรถที่ชั้น1ทั้งหมดเราก็จะต้องเสียพื้นที่ล็อบบี้ไปหรือพื้นที่ร้านค้าที่จะเดินเชื่อมกับเมืองข้างๆได้ร้านข้างๆได้หายไปแล้วก็ค่าก่อสร้างในการสร้างอาคารมันก็จะหนักมากขึ้นด้วยแหละในแง่ของงานโครงสร้างในทางกลับกันเราเลยเลือกใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มันกระชับมากขึ้นด้วยใช้เครื่องยนต์จอดรถหรือหุ่นยนต์จอดรถแทนถ้าคิดกับการว่าแบบสิ่งที่มันต้องเทรดมามันคืออะไรบ้างเช่นราคาใช่ค่าจริงๆค่าตัวเขาสูงเนาะเขาสูงค่าตัวเขาสูงค่าไฟค่าอะไรอย่างงี้ค่าตัวสูงค่าไฟก็มีประมาณนึงแต่ไม่ได้แพงมากครับแต่ว่าสิ่งที่มีอันนึงคือค่า maintenance คือพอเขาเป็นเครื่องกลหรือเครื่องจักรจอดรถมันต้องมีการดูแลเพื่อความปลอดภัยตลอดเวลาแล้วอย่างแนวคิดเรื่องของกรีนการที่เราเลือกใช้เป็นแบบออโตเมตพาร์กิ้งแบบนี้มันมี
ส่วนในเรื่องการประหยัดพลังงานหรือกรีนยังไงบ้างไหมฮะเรื่องสำคัญเลยครับที่เราเป็นเหตุผลในการที่เราจะขอให้กรรมการพิจารณาเลือกใช้เครื่องจอดรถตัวนี้ก็คือเรื่องของการที่เราลดการใช้เวลากับรถยนต์ในอาคารของเราลงครับแทนที่รถจะต้องมาวนหาที่จอดรถแทนที่รถต้องจอดลอยแล้วขยับไปขยับมาสตาร์ทเครื่องตลอดเวลาเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ในแอเรียของเราอะไอตัวนี้จบเลยทันทีที่รถเข้ามาเราช็อตเซอร์กิตของทางวิ่งรถยนต์ให้มีทางวิ่งน้อยที่สุดนั่นหมายความว่ารถยนต์จะผลิตคาร์บอนในพื้นที่เราน้อยสุดแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ที่เป็นไฟฟ้าในการจัดการต่อเลยทันทีครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นที่จอดรถแบบเดิมเนี่ยตัวอาคารมันต้องสูงขึ้นแน่นอนนะแล้วก็ชั้น2 3 4 5บางทีอาจจะเป็นที่จอดรถไปเลยเต็มๆไหมแบบนี้ก็รูปทรงอาคารก็จะเปลี่ยนไปวิธีการใช้งานการเข้าถึงสวนแบบนี้ก็จะไม่ได้มีเกิดขึ้นด้วยใช่ครับทีนี้พอเราพูดถึงวิธีการแบ่งแยกอาคารแล้วขอพูดถึงเรื่องของการจัดการพื้นที่สอยต่อไปเลยเพราะจริงๆมันมีอย่างนึงที่วิลเล่าให้ฟังแล้วพี่ชอบมากๆคือการจัดตัว planning หรือว่า zoning ให้วิลเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นการพี่ใช้คำว่าแบบรื้อระบบหรือรื้อแบบในสิ่งที่เราเคยเห็นมาบ่อยๆเลยนะได้ก็คือปกติอะครับอาคารแห่งนี้มันก็คืออาคารสำนักงานที่เราเกินไปโดยทั่วๆไปชั้น1ชั้น2ก็จะกลายเป็นล็อบบี้แล้วก็สำนักงานห้องประชุมหรือที่จอดรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนสำคัญที่สุดเรามองเรื่องคนนะเราอยากให้คนที่ใช้งานประจำในองค์กรหรือในคนทำงานนะครับมีพื้นที่ที่ทำงานได้ดีที่สุดคุณภาพชีวิตดีที่สุดเราเริ่มใช้คำนี้ขึ้นมานะครับเราเลยมองว่าส่วนที่เตี้ยที่สุดจริงๆแล้วดีที่สุดนี่นาเพราะว่าเขาอ่ะจะสามารถเข้าออกได้ง่ายไม่ต้องใช้ลิฟต์เดินในสวนได้เดินไปหาของกินได้ออกมาพักผ่อนได้ตรงนี้เราก็เลยให้ value ของพื้นที่สำนักงานมาอยู่ด้านล่างมากขึ้นครับแล้วเราก็เอาพื้นที่ที่เป็นกิจกรรมที่คนข้างนอกเข้ามาใช้แต่ไม่บ่อยมีใช้ไม่ได้เป็นประจำทุกวันอย่างเงี้ยเอาขึ้นไปไว้ข้างบนเพราะเรามองว่าไม่ได้ใช้บ่อยพื้นที่ efficiency ใช้น้อยกว่าเราก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบนพอการที่เราเกิดการ rearrange พื้นที่ตรงนี้ใหม่หรือการจัดวางมันใหม่อะครับมันก็เลยทำให้เกิดกลายเป็นวิธีการวาง planning ที่เริ่มไม่เหมือนเดิมนะครับเราก็เลยเหมือนต้องเชื่อมพื้นที่ระหว่างพื้นที่ที่เป็นสำนักงานเขาจริงๆกับพื้นที่ที่เป็นคนนอกเข้ามาใช้ที่มันปกติต้องวางอยู่ข้างล่างอ่ะมันจะสลับกันเราก็เลยใช้พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ตัวนี้แหละครับแล้วก็ล็อบบี้ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่มากวิเชื่อว่าใหญ่มากสำหรับอาคารที่สูงแค่ 7-8 ชั้นครับเอามาเป็นตัวเชื่อมที่เหมือนเป็นแซนด์วิชมาสอดอยู่ตรงกลางดังนั้นคนจากข้างนอกครับก็จะสามารถเดินเข้ามาแล้วก็สามารถเข้าถึงพื้นที่ส่วนข้างบนได้อาจจะมาตามทางแบบเราอย่างนี้ก็ได้นะใช่มาจากทางที่เราเดินเมื่อกี้เลยเป็นทางเดินของคนเดินอย่างเดียวเลยไม่ได้ในรถยนต์ครับในทางกับการคนทำงานก็อาจจะเข้าอีกทางนึงแล้วก็เข้าสู่ในส่วนพื้นที่สำนักงานมันก็จะเหมือนมีความ private นิดๆในตัวเองด้วยแต่อยู่ด้านล่างครับคืออยากให้คนที่ดูอยู่อ่ะดูตรงนี้ชัดๆมันจะมีไดแกรมที่วิทย์ทำอยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเป็นบ้านของเราเองเนี่ยเราสามารถจะย้ายปรับฟังก์ชันได้ไม่จำเป็นว่าเข้ามาคุณจะต้องเป็น living หรือนั่งเล่นเสมอไปนะลองดูว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงบางทีมันอาจจะปรับเปลี่ยนได้เลยอย่างอันเนี้ยอาคารนี้ก็ทำให้เห็นว่าแบบจริงๆแล้วทำไมเข้ามาต้องเป็นล็อบบี้เสมอไปนะแล้วพื้นที่บางอันที่แบบเราคิดว่าแบบคนนอกเข้ามาเนี่ยควรต้องให้เขาเจอเลยอย่างเงี้ยจริงๆถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปหรือเขาไม่ได้ใช้งานบ่อยอ่ะเราย้ายมันไปอยู่ในจุดที่มันสมควรดีกว่าใช่มันก็เป็นพอเราเทรดออฟกันอย่างเงี้ยครับมันก็มีข้อดีเกิดขึ้นคือมันเกิดโอกาสให้เราเกิดมุมมองใหม่ๆกับการออกแบบมากขึ้นด้วยจากสวนที่เมื่อกี้เราขึ้นไปเนี่ยประมาณเท่ากับชั้น4นะครับอันนี้เรากลับลงมาที่ชั้น2นะครับแล้วก็เป็นทางที่ถือว่าเป็นโถงทางเข้าหลักแล้วกันสมมติแทนว่าถ้าเกิดว่าพี่เข้ามาในอาคารนี้เป็นครั้งแรกสิ่งที่พี่จะเจอเนี่ยชั้น2มีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวให้วิทย์เล่าเรื่องของทางเข้าว่าจริงๆมันมีทางเข้าหลายทางมากตัวนี้เรามองไปข้างหลังก็มีนะอีกอันนึงใช่ครับได้ครับจริงๆก็คือเมื่อทุกคนเข้ามาที่ชั้น2นะครับตรงนี้มันเป็นเหมือนเมนล็อบบี้ใหญ่นะครับที่เรายกซ่อนงานระบบแล้วก็งานอื่นๆหรือห้องฟังก์ชันที่ไม่ได้สำคัญมากนักอยู่ที่ข้างล่างนะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมของกิจกรรมที่ทั้งมีตัวที่เป็นสำนักงานสภาวิศวกรมีทั้งส่วนที่เป็นร้านหนังสือในอนาคตมีส่วนที่เป็นห้องสมุดอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ส่วนประชุมที่เวลาสมาชิกกับเจ้าหน้าที่หรือว่ากรรมการเขาไว้เจอกันมันเลยจะกลายเป็นเหมือนพื้นที่ Public Area ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อแบบค่อนข้างซีมเลสคือหมายถึงว่าดูรอยต่อน้อยๆครับไปกับงานที่เป็นแลนด์สเคปข้างนอกแล้วสองข้างก็จะดูเหมือนเป็นเทอร์เรนที่เป็นเนินสูงๆไปพร้อมๆกันห่อตัวเราไว้ครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของอาคารนะครับทางเข้าเนี่ยนอกจากเมื่อกี้ที่เราเดินกันขึ้นมาตอนต้นนะครับที่เป็นทางเดินของคนตอนนี้เราจะมาเจอกับส่วนที่คนเดินทางมาด้วยรถยนต์ก็คือผ่านบันไดยักษ์ตัวนี้นะครับ
บันไดตัวนี้ก็จะพาเราจากข้างล่างครับที่เป็นล็อบบี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาเจอทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าบางคนอาจจะขึ้นไปห้องสมุดเราก็จะมีบันไดอีกชุดหนึ่งด้านนี้ขึ้นไปได้ซึ่งจากตรงนี้ครับเราก็ยังมีแนวคิดเดิมที่เราบอกว่านอกจากข้างนอกเดินขึ้นไปต่อเนื่องได้แล้วข้างในมันก็จะเดินต่อเนื่องไปได้ทุกชั้นนั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่พนักงานหรือใครก็ตามที่ทำงานสามารถเดินขึ้นไปนั่งทำงานเปลี่ยนอิริยาบถที่ห้องสมุดก็ได้นะครับหรือว่าเดินไปประชุมแล้วก็กลับลงมาข้างล่างก็ได้ครับจริงๆตรงนี้ก็คือมันเป็นชั้น2กับชั้น3ที่เชื่อมกันนะใช่ครับจะบอกว่าเป็นดับเบิลรูมก็ได้แต่จะเห็นว่าการดีไซน์เรื่องโซลูชันบันไดที่วิทย์วางมาเนี่ยมันค่อนข้างโฟล์หมดเลยแล้วเราก็จะเห็นว่าเราสามารถเดินเชื่อมกันได้หมดใช่ครับทีนี้ชั้น2เองเนี่ยมีส่วนของออฟฟิศด้วยแล้วก็อย่างที่วิทย์คุยว่าอยากจะให้คนทำงานที่เนี่ยเขาเหมือนสัมผัสเป็นประสบการณ์ใหม่แบบนี้ก็ได้เนอะจริงๆสุดท้ายออฟฟิศมันออกมาแล้วเวิร์กไม่เวิร์กหน้าตาเป็นยังไงบ้างจริงๆออฟฟิศนะครับที่เราเกิดไปว่าพื้นที่สำนักงานเนี่ยอยู่ที่ชั้น2เราจะสังเกตว่าคนทำงานที่ชั้น2ครับไม่ต้องเดินขึ้นลิฟต์เลยการทำงานตอนเช้าเขาแค่เดินขึ้นบันไดมาแล้วก็มาทำงานไปประชุมเดินบันได1ชั้นแล้วก็ขึ้นไปประชุมลงมาทำงานแล้วกลับบ้านนั่นหมายความว่าลูปที่เราจะคุยกันหลังจากนี้ของคนนะครับมันคือการเดินแล้วมันไม่ใช่ตัดขาดกันด้วยลิฟต์ครับถ้าเป็นตึกอื่นอาจจะแบบจอดรถเสร็จปุ๊บชูขึ้นไปข้างบนเลยรอลิฟต์15ชั้นเพื่อไปทำงานอย่างเงี้ยมันเป็นภาพจำปกตินะจะกินข้าวกลางวันต้องรอลิฟต์ใช่ครับมาหรือจะกลับบ้านก็ต้องรอลิฟต์ตลอดอันนี้คือไม่ต้องใช้ลิฟต์เลยใช่ครับแล้วจริงๆพนักงานประมาณกี่คนอ่ะจริงๆตอนนี้พนักงานของสภามี70คนเขาเคยมีแผนที่จะเพิ่มแต่ตอนนี้ด้วยความที่มันมี IT ที่มีระบบ Information Technology ที่ดีขึ้นตอนนี้เขามีแผนที่จะลดลงด้วยซ้ำครับทำให้ตัวพื้นที่สำนักงานเป็นโจทย์ที่เราไปแมทช์กับตอนแรกที่เรานำเสนอเขาคือ Flexible Area แทนที่เราจะทำสำนักงานแบบปิดเป็นห้องเป็นแผนกเราก็เปลี่ยนเป็นสำนักงานแบบเปิดแต่เปิดเนี่ยมันมีการรีเสิร์ชอย่างจริงจังว่าการที่เราทำออฟฟิศเปิดจนมากเกินไปมันทำให้คนทำงานเสียสมาธิและ efficient ในการหรือประสิทธิภาพในการทำงานมันลดลงครับจะคุยจะอะไรกันตลอดเวลาใช่ก็จะคุยกันประชุมงานกันตลอดเวลาจนแบบไม่ได้ทำงานตัวเองครับในทางกลับกันมันก็มีรีเสิร์ชในต่างประเทศที่ไกด์รูปแบบแนวทางขึ้นมาใหม่เราเรียกมันว่า neighborhood office layout หรือการจัดเหมือนหมู่บ้านเป็นออฟฟิศลักษณะหมู่บ้านมันก็ต้องมีที่ทำงานใช่ไหมครับมีที่นั่งเล่นแต่มันจะต้องมีมุมที่ต้องการมีความเป็นส่วนตัวอยู่บ้างคีย์สำคัญของการที่ neighborhood office มันจะทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้นก็คือมีพื้นที่ส่วนตัวในการทำงานอยู่บ้างแล้วมันมีแบบตายตัวไหมหรือมันค่อนข้างอิสระเหมือนกันนะจริงๆมันค่อนข้างอิสระครับแต่ของพวกนี้มันจะมาพร้อมกับฟังก์ชันวิธีการใช้งานที่ต่างไปนิดนึงเช่นเปลี่ยนจากการทั้งทำงานประจำโต๊ะเป็นฮอตซีทอย่างตรงนี้เราก็จะมีฮอตซีทอีก10ที่นั่งโดยประมาณอยู่ตรงกลางสำนักงานเลยเหตุผลก็คือว่าเราไม่รู้ว่าสภาจะลดจำนวนบุคลากรหรือเพิ่มจำนวนบุคลากรเมื่อไหร่เราก็เลยใช้ฮอตซีทนี่แหละครับเป็นตัวที่ให้เขาแบบ flexible ได้ประชุมได้ทำกิจกรรมได้จัดเลี้ยงได้หรือนั่งทำงานก็ได้นั่นหมายความว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เริ่ม flexible แล้วอีกอันนึงคือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในแปลนนะครับมันเป็น open floor เราสามารถยกย้ายได้หมดเลยครับซึ่งอันนี้มันมีการพิสูจน์มาแล้วว่ารูปแบบของ neighborhood แบบนี้มันเวิร์กจริงๆใช่ครับและให้งานที่ดีขึ้นอย่างนี้ใช่ครับจริงๆก็อยากจะเห็นหน่วยงานที่อาจจะเป็นหน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆลองเปลี่ยนรูปแบบการทำงานแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องฟิกแบบเหมือนเดิมแล้วครับวิทย์มีคุยให้พี่ฝ่ายหนึ่งคือเรื่องสัดส่วนพื้นที่ที่บอกว่ามันก็เปลี่ยนแนวคิดจากรูปแบบอาคารเดิมๆไปเยอะเหมือนกันนะอย่างของเดิมคือพวกห้องต่างๆพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ส่วนกลางเท่าไหร่แต่ที่นี่คือเป็นพื้นที่ส่วนกลางเยอะมากเลยใช่ไหมฮะใช่จริงๆสัดส่วนของอาคารนะครับตอนที่เราออกแบบกันครั้งแรกเลยที่เราได้โจทย์มาเนี่ยสัดส่วนของพื้นที่ใช้งานก็จะเยอะเหมือนตามสไตล์การเราออกแบบปกติทางเดินต้องแค่ 15% 20% ไม่เกินนี้แล้วก็ห้องการใช้งานก็จะเป็นห้องอีก 80% ในทางกับการอาคารตรงนี้ครับณปัจจุบันที่เราออกแบบกันเนี่ยแล้วก็อยู่ในอาคารนี้มันมีพื้นที่ใช้งานอยู่ประมาณ 60% แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางเราใช้คำนี้ละกันเพราะว่าเรารู้ว่าทางเดินมันเปลืองเราก็เลยเอาทางเดินไปดัดแปลงเป็นฟังก์ชันด้วยการใช้งานต่างๆมันก็เลยกลายเป็นทำให้ทางเดินนะครับมันขยายสัดส่วนขึ้นมาเป็น 40% การที่เราเทรดออฟตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการที่เรารีดพื้นที่เขาได้เรามองว่าจากของเดิมที่เป็นห้องขนาดใหญ่ห้องสำนักงานเป็นแผนกห้องประชุมที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันใช้ขนาดเล็กลงโดยที่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะครับเล็กลงแบบพอดีกำลังดีมันทำให้เรามีพื้นที่ส่วนเกินที่เราเหมือนกับเป็นไขมันส่วนเกินในทุกจุดนะครับเอามารวมกันเป็นก้อนใช่มาเทรดเป็นล็อบบี้ยักษ์ที่เชื่อมต่อมาเทรดเป็นห้องมาเทรดเป็นห้องสมุดครับทีนี้เราพูดถึงห้องสมุดต่อเนื่องเลยแล้วกันที่บอกว่าโอเคเราได้ห้องสมุดมาจริงๆสภาวิศวกรอาจเดิมๆก็ได้เขามีไหมครับพื้นที่ห้องสมุดแบบนี้เขาไม่มีห้องสมุดนะอันนี้คือเป็นห้องสมุดจริงจังแล้วก็มีลักษณะของออดิทอเรียมขึ้นไปด้วยนะเล่าให้ฟังว่าดีไซน์นี้มายังไงแล้วทำไมเขาถึงซื้อไอเดียนี้
จริงๆห้องสมุดตัวนี้ครับมีเรื่องสตอรี่ที่ต้องไฟกันมาเหมือนกันคือด้วยความที่เขาจัดพื้นที่มาแล้วอะครับมันเลยทำให้เรายากมากเลยที่เราจะไปขยับสับเปลี่ยนเขาหรือไปลดเขาจนได้ห้องใหญ่ๆขึ้นมาเราก็เลยไปรีเสิร์ชจริงๆจากการใช้งานมันมีห้องอยู่ห้องนึงครับพี่แก๊ปที่ชื่อว่าห้องแถลงข่าวเราก็มองว่าห้องแถลงข่าวเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะแล้วฟังก์ชันคือเขาก็มีห้องประชุมแล้วเขาก็มีห้องแถลงข่าวอยู่แล้วแยกกันจริงๆมันใช้ด้วยกันได้นะจริงๆมันใช้ด้วยกันได้ใช่เราก็เลยลองเริ่มคิดจากตรงนั้นแหละครับว่าถ้าเราสามารถดัดแปลงหรือดีไซน์ใช้ดีไซน์จับกันจับกับฟังก์ชันเดิมว่าห้องแถลงข่าวทำเป็นรูปทรงอื่นๆได้ไหมพอเราทำเป็นรูปทรงอื่นๆได้ไหมเนี่ยเราคิดต่อว่าแล้วเราใช้งานอย่างอื่นได้ไหมแถลงข่าวจะเกิดขึ้นแค่เดือนละครั้งหรือว่าปีละ2ครั้งแต่ถ้าเราทำให้เขาเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้เช่นเป็นห้องสมุดอีก364วันที่เหลือมันก็เกิดประโยชน์กับทุกคนรวมถึงพนักงานเขาด้วยแล้วรวมถึงคนภายนอกด้วยนะใช่ประเทศไทยไม่ค่อยมีพื้นที่สาธารณะครับเราต้องไปอีกทีนึงก็คือห้างสรรพสินค้าเลยอันเนี้ยเราเลยตั้งใจคุยกับสภาวิศวกรอย่างจริงจังว่าเราขอเสนอไอเดียนี้นะแล้วเขาก็เห็นด้วยว่าใช่สิมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เขาจะลองทำบ้างครับแล้วก็อย่างห้องสมุดเองเนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีอย่างที่บอกสเต็ปขึ้นไปแล้วก็เชื่อมไปถึงชั้น4ได้ด้วยใช่ครับคือเราก็เลยมองว่าทางเดินที่เมื่อกี้พี่แก๊ปเราคุยกันว่าทางเดินเยอะเนาะเราเอาทางเดินบางส่วนมาเป็นฟังก์ชันการใช้งานเลยนั่งเป็นบันไดด้วยนั่งแถลงข่าวด้วยหรือบางวันอาจจะเป็นนั่งดูสารคดีตอนเย็นเด็กๆมานั่งดูสารคดีก็ได้ครับมันส่งผลโดยทางอ้อมก็ได้ที่จะทำให้คนเลือกใช้บันไดมากขึ้นเนาะมันดีกว่าเราไปตัดขาแล้วก็ไม่ดูฉันไม่มีทางเลือกฉันต้องลิฟต์อย่างเดียวเลยใช่ใช่ครับครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อได้ครับตอนนี้วิทย์ก็พาพี่ขึ้นมาที่ชั้น6ครับเราอยู่กันที่ห้องประชุมใหญ่นะฮะครับคีย์ฟังก์ชันที่สำคัญของพื้นที่ส่วนบนนี้ครับก็คือเมื่อกี้เราอยู่ที่โถงต้อนรับด้านล่างโล่งๆโปร่งๆยื่นออกไปเยอะๆมีชายคากว้างๆความลับของงานวิศวกรรมที่เราแฝงไว้ในตึกนี้ไม่ได้โชว์ไปอย่างเด่นชัดก็คือเสา2ต้นของห้องนี้ตรงนี้ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแขวนโครงสร้างในลักษณะคล้ายๆสะพานพระราม8สะพานภูมิพลคือแขวน4ชั้นข้างบนไว้กับเสา2ต้นนี้โอ้โหครับดังนั้นตอนที่เราเดินอยู่ข้างล่างที่เป็นโถงต้อนรับมันเลยพื้นโล่งไปเลยไม่มีเสา2ต้นที่อยู่ริมนอกสุดซึ่งตอนก่อสร้างก็มีความยากมากๆท้าทายวิศวกรจริงๆมากๆเหมือนกันครับ2ต้นนี้นะครับมันก็พุ่งลงไปตรงที่ชั้น5ด้วยใช่พุ่งทะลุชั้น5ไปหาชั้น4แล้วก็ไปจบอยู่ที่นั่นรับเสา2ต้นข้างหลังนี้คือเป็นต้นที่ไม่มีอยู่จริงที่ข้างล่างครับในทำนองเดียวกันที่มันมีส่วนเชื่อมต่อระหว่าง2ชั้นนี้ครับจริงๆชั้นนี้เป็นชั้นเหมือนผู้บริหารที่เราแอบซ่อนไว้อยู่ในส่วนบล็อกของ building ข้างบนหรือบนตึกข้างบนเพราะว่าเราก็มองว่าผู้บริหารเนี่ยไม่ได้เข้ามาใช้งานตลอดเหมือนคนทำงานเข้ามาเป็นบางครั้งบางคราวหรือวันที่มีประชุมตรงพื้นที่ตรงนี้ครับเราก็เลยทำให้เป็นพื้นที่ที่มีความส่วนตัวมากขึ้นก็จะเห็นว่ารอบๆครับก็จะถูกห่อเป็นส่วนที่เราอยู่ในอาคารที่ถูกล้อมด้วยผนังอลูมิเนียมแล้วจริงๆถ้ามองจากภายนอกคือเหมือนมันทึบเลยนะครับใช่แต่จริงภายในก็จะเห็นว่ามันสว่างได้แสงอยู่แต่แค่ว่าฟาสาดมันแบบมันกรองตรงตัวฟาสาดตัวนี้ครับที่เป็นเปลือกอาคารเนี่ยเราก็เลยซ่อนสิ่งที่อยู่ข้างหลังอาคารนี้ไม่ได้อีกอันนึงก็คือผนังจอโปร่งแสงขนาดยักษ์ที่เราเห็นจากข้างนอกหลายคนก็จะงงๆว่าเอ๊ะทำไมตึกนี้สีขาวๆนะแต่มันมีตัวอักษรลอยขึ้นมาได้ PM 2.5 ค่าอุณหภูมิอะไรต่างๆเวลาอย่างนี้นะใช่ครับก็จะเกิดขึ้นจากผนังนี้ซึ่งผนังนี้ครับจะเป็นจอโปร่งเลยนะครับสูง2ชั้นมีเซ็นเซอร์ของตัวเองในการวัด PM มีเซ็นเซอร์วัดความชื้นอะไรของตัวเองทั้งหมดตอนที่เราคุยกันเราก็มองว่าอาคารนะครับเราไม่อยากให้มันอยู่นิ่งเฉยการที่เขามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาเป็นสภาวิศวกรเนี่ยเขาควรจะให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในแง่ความปลอดภัยได้เราก็เลยบอกว่างั้นเราทำให้มันเป็นจอที่เมื่อมันเปิดมันก็จะเห็นจากข้างนอกแต่เมื่อมันปิดมันหาไม่เจอแล้วให้เฉพาะข้อมูลสำคัญในการใช้ชีวิตครับระดับตรงนี้ก็จะเป็นระดับที่เหนือกว่ารถไฟฟ้านิดนึงทุกคนที่ผ่านไปมาสัญจรตอนเช้าตอนเย็นก็จะเห็นว่าวันนี้ฝนตกนะต้องพกร่มวันนี้อากาศไม่ดีนะใส่แมสดีกว่าไหมคนขับรถอยู่ข้างล่างก็สามารถมองเห็นได้ด้วยเช่นกันครับทีนี้เมื่อกี้ที่วิทย์บอกว่าชั้น6เนี่ยมันจะเป็นห้องของผู้บริหารเรามีคุยกันเหมือนกันว่าจริงๆแล้ววิทย์มีการแอบปรับสัดส่วนพื้นที่ให้มันเล็กลงด้วยแล้วก็ทำให้เราได้มาซึ่งพื้นที่ส่วนกลางใช่ไหมฮะใช่ครับก็ลักษณะคล้ายๆกันเราไม่ได้กระทำกับแค่พนักงานเนาะจริงๆเรากระทำกับทุกฝ่ายเราก็ทำกับทุกฝ่ายเราขอความช่วยเหลือเราขอความเห็นใจกันพร้อมๆกันนะครับซึ่งเราก็สำหรับผู้บริหารเนี่ยจริงๆตอนโจทย์แรกเขาอาจจะเป็นห้องผู้บริหารที่ดูสง่างามดูยิ่งใหญ่
แต่เราได้เจอว่าจริงๆนอกจากการที่เราสควีซพื้นที่เขาแบ่งไปที่ตรงอื่นเนี่ยเราอยากให้ตัวกรรมการบริหารเองครับที่มีจำนวนคนเยอะมากๆจำนวนมากกว่าห้องทำงานที่เขาได้เตรียมไว้สำหรับกรรมการแต่ละท่านเนี่ยอยากให้ทุกคนมีพื้นที่ในการทำงานพื้นที่ในการใช้งานเหมือนกันมาประชุมพร้อมกันทำไมถึงเราจะไม่มีห้องล่ะซึ่งกรรมการทุกท่านเราก็เลยขอจากพื้นที่ของทุกห้องนะครับออกมาลดขนาดทุกห้องให้เล็กลงใช้งานได้กำลังดีแต่ไม่ได้ใหญ่แล้วมาแบ่งปันเป็นพื้นที่ตรงกลางที่เราเรียกตอนนี้ปัจจุบันเรียกว่า Executive Co-working Space คือไม่ได้ไปใช้ปนกับข้างล่างนะมีของข้างบนเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้ากรรมการทุกท่านเวลาจะเข้าห้องประชุมนี้ใช่ไหมครับ20ท่านออกไปนั่งกินข้าวข้างนอกพร้อมกันได้ไม่ต้องเข้าห้องใครห้องมันได้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มันมีการเปลี่ยนมุมมองแนวคิดเรื่องการจัดสรรพื้นที่นะแล้วก็จริงๆหน่วยงานอื่นหรือว่าเราเองใครก็ตามที่กำลังทำออฟฟิศอยู่เนี่ยพี่ว่ามันก็จะเห็นเรื่องของวิธีการคิดลดพื้นที่ส่วนตัวหน่อยเกิดพื้นที่ส่วนรวมมากขึ้นมีการแชร์สเปซกันทีนี้เรื่องของการประหยัดพลังงานเพิ่มเติมบ้างฮะสำหรับในชั้นที่เราผ่านมาแล้วด้วยก็ได้นะได้4 5 6 7ด้วยมีแง่มุมตรงไหนบ้างครับส่วนหนึ่งก่อนส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องการทำเรื่องพลังงานเนี่ยเราคุยกันเรื่องของความร้อนกับเครื่องปรับอากาศก่อนในการออกแบบเราจะกลัวเรื่องแดดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยมันร้อนมากๆเราก็จะเห็นว่าไอ้รอบๆเนี่ยเราเปลี่ยนฟาซาดที่เป็นผนัง2ชั้นเนี่ยให้กลายเป็นผนังที่เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างคีย์สำคัญของอลูมิเนียมที่เราเจาะรูตัวนี้ครับมันกรองความร้อนและแดดมันมาพร้อมความร้อนเรากรองความร้อนไปและแดด60%สิ่งที่เหลือเข้ามาเป็นแสงที่เราใช้อยู่ตอนนี้ครับมันเหลือแค่ 40% เนี่ยกระจกที่เราใช้ครับมันเลยไม่ต้องใช้กระจกที่เป็นกระจกประหยัดพลังงานในระดับที่สูงเช่น insulated glass ที่ต้องแบบเว้นระยะห่างมีก๊าซเฉื่อยลดความร้อนไม่เราใช้แค่กระจก low E ที่เป็นประหยัดพลังงานปกติซึ่งมันทำให้ทั้งบัดเจ็ตด้วยอะไรด้วยเนี่ยคุมได้ด้วยและในทางกลับกันก็คือพอผิวครับมันเกิดการไม่โดนแดดโดยตรงความร้อนมันก็จะอมอยู่ที่ผนังข้างนอกเราก็จะมีทางเชื่อมรอบๆเป็นเหมือนทางเดินเซอร์วิสได้กระจกก็สามารถเดินเช็ดได้ความร้อนก็ระบายอากาศตรงนี้ได้มันก็กลายเป็นของที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันทั้งเรื่อง maintenance แล้วก็เรื่องดีไซน์ที่เป็นเรื่อง effective กับเรื่องพลังงานที่เกิดขึ้นในอาคารครับและเรื่องของโซลาร์เซลล์หรือว่าเรื่องของระบบปรับอากาศอะไรเงี้ยครับมีคิดมายังไงบ้างไหมครับจริงๆตรงนี้ครับเราก็จะมีความแอดวานซ์ทางด้าน engineering นิดนึงก็คือว่าเรามีพี่ๆวิศวกรที่เป็นวิศวกรไฟฟ้าวิศวกรเครื่องปรับอากาศเครื่องกลเนี่ยเป็นคนคิดในแง่นวัตกรรมมากขึ้นคือสำหรับการใช้พลังงานนะครับเรามีส่วนหนึ่งที่เราผลิตเองด้วยโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะผลิตแล้วจ่ายไฟตรงให้กับทุกส่วนของอาคารแต่ว่าบางช่วงที่พลังงานเนี่ยไม่สามารถผลิตได้เต็มทั้งอาคารเนี่ยเราก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้าปกติเข้ามาช่วยซัพพอร์ตในส่วนนี้ครับมันจะลดค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยไปประมาณ 5-10% ประมาณนั้นเท่านั้นเองแต่คีย์หลักสำคัญจริงๆเนี่ยการใช้ไฟฟ้ามันจะอยู่อีกส่วนหนึ่งก็คือเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศที่นี่ครับเราเลยทำระบบขึ้นมาใหม่เป็น2ระบบก็คือเป็นระบบที่ผลิตน้ำเย็นที่นี่ใช้ระบบน้ำเย็นในการทำให้แอร์มันเย็นนะครับเหมือนห้างสรรพสินค้าแต่สิ่งที่เราต่างกันก็คือที่นี่ครับเครื่องผลิตน้ำเย็นที่เราเรียกว่าชิลเลอร์ครับเราได้มีการดีไซน์ใหม่ให้มันมีการผลิตน้ำเย็นที่อุณหภูมิน้ำเย็น2แบบคือโดยทั่วไปสมมุติเราบอกว่าเราต้องการทำความเย็นห้องทั้งอาคารนี้เย็นเท่ากันเราก็จะใช้น้ำเย็นอุณหภูมิเดียววิ่งไปเลยทั้งอาคารครับแต่ที่นี่เราใช้2อุณหภูมิก็คือมีตัวนึงเย็นปกติอีกตัวนึงเย็นน้อยกว่าวิทย์อาจจะเลขไม่ตรงนักเช่นตัวนึง7องศาวิ่งปกติทั้งอาคารอีกตัวนึงเนี่ยเราใช้ประมาณ14องศาห่างกันครึ่งนึงสำหรับเลี้ยงเฉพาะบางส่วนซึ่งพอเราทำแบบนี้ครับมันก็กลายเป็นว่าบางส่วนที่เราไม่ต้องการความเย็นฉับเช่นพื้นที่ส่วนกลางที่เราเดินมาพื้นที่โถงทางเดินต่างๆเราไม่ได้ต้องการความเย็นที่มันอาจจะไม่ได้มีคนใช้งานประจำตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะใช่เราก็ลดการใช้ไฟฟ้าในการผลิตน้ำเย็นไปได้เยอะมากๆแสดงว่ามันก็ต้องเหมือนมีเป็นคล้ายๆมี2เส้นทางที่แยกกันใช่ไหมใช่ปั๊มมันก็จะจ่ายมา2ข้างท่อน้ำเย็นก็จะ2ข้างครับแต่ว่ามันคุ้มค่าในแง่การบริหารจัดการระยะยาวเพราะว่าเมื่ออาคารมันถูกรันตลอดเวลาครับค่าไฟเนี่ยต่อปีประมาณ 70% ถึง 80% เนี่ยจริงๆมันหนักไปอยู่ที่เครื่องปรับอากาศซึ่งในนั้นเนี่ยตัวนี้มันเลยกลายเป็น innovation ตัวที่เราพยายามคิดค้นแล้วก็พิสูจน์กันพร้อมกับทางกรรมการสภาวิศวกรด้วยซ้ำครับว่าจะต้องทำอย่างไรให้มันเดินได้จริงและประหยัดจริงได้เท่าไหร่ซึ่งก่อนหน้านั้นคือยังไม่มีอาคารไหนที่ใช้แบบนี้ป่ะยังไม่มีใช่โอเคเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินแยกเป็น2ทางแต่ค่าใช้จ่ายในการผลิตหรือทำให้น้ำเย็นในระดับที่อุณหภูมิมันที่ต่างกันเนี่ยมันประหยัดกว่าใช่ครับนอกจากตัวที่เราใช้แอร์ที่มันประหยัดพลังงานแล้วเนี่ยมันมีอีกวิธีการหนึ่งที่ทางวิศวกรทางคุณณัฐพลเนี่ยเป็นคนดีไซน์ไว้ก็คือว่าเราทำให้อาคารแห่งนี้ครับเป็นอาคารที่เหมือนเป็นตู้เย็น
คือหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยตู้เย็นเป็นอย่างไรทำไมถึงต้องเป็นตู้เย็นคือเราทำให้อาคารนี้มันเย็นอ่อนๆตลอดเวลาครับเราแทนที่เราจะปิดแอร์ปกติเราปิดบ้านเราก็ปิดแอร์เลยแล้วเราก็ออกไปบ้านมันร้อนก็จะร้อนไปแล้วกลับมาเราค่อยเปิดแอร์ใหม่หรืออย่างบางออฟฟิศนี่คือพอถึงเวลา2 ทุ่มปึ้งปิดคัดเลยคัดทั้งตึกเลยใช่ครับก็อยู่กันร้อนๆไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ซึ่งไอการทำแบบนั้นนะครับในแง่วิศวกรรมเรามองว่ามันเกิดความเหวี่ยงในการที่มันใช้พลังงานมันเปลืองมากกว่าตอนที่สตาร์ทเครื่องอ๋อเหรอครับหมายความว่าอันนี้นี่คือเปิด24 ชั่วโมงใช่ตลอดเวลาเลยเหรอใช่โอ้การที่เรารันเป็นน้ำเย็น2ระบบที่อุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับเราก็สามารถเลือกปิดตัวที่ต้องเย็นทิ้งไปได้เราก็เก็บตัวที่มันประหยัดไว้ไอ้ตัวนี้ครับก็จะมีหน้าที่เลี้ยงเครื่องนึงที่เราเรียกว่า DOAS เป็นเครื่องฟอกอากาศยักษ์ DOAS เนี่ยจะมีหน้าที่ทั้งทำความเย็นให้อาคารอ่อนๆแล้วก็มีหน้าที่เติมอากาศดีจากข้างนอกเข้ามาข้างในอาคารคือนั่นหมายความว่าอันหนึ่งเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยอาคารนี้จะเลี้ยงอุณหภูมิตลอดเวลาอาจจะไม่ได้เย็นแบบ25นะครับอาจจะ27 28 29แต่มันจะไม่โดดไปจนถึงแบบ30กว่าดังนั้นเราไม่ต้องมาเดินเครื่องตอนเช้าใหม่อีกอันนึงก็คือ DOAS หน้าที่ที่2ของเขาครับคือเป็นเครื่องฟอกอากาศคือเราดูดอากาศดีข้างนอกเข้ามาครับแล้วเราก็มาเติมให้กับทุกห้องเลยอาคารแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นอาคารที่มันไม่มี PM 2.5 เพราะเรากรองตั้งแต่ไอ้เครื่องเจ้า DOAS ตัวนี้แล้วครับจริงๆแบบนี้ก็คือมันเป็นระบบควบคุมอากาศที่เราอาจจะเคยเห็นในแบรนด์ต่างๆเหมือนกันนะใช่แต่นี่ก็คือเป็นสเกลใหญ่เลยใช่เป็นสเกลยักษ์ซึ่งจริงๆมันต้องมีความเป็นอาคารปิดประมาณนึงใช่ครับซึ่งอันเนี้ยพี่ฟังเองหรือคนอื่นฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดตลอดเลยนะมันจะประหยัดกว่าจริงๆเหรออันนี้ก็คือมีการพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับจริงๆครับเราก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยพร้อมๆกันเราครับมีห้องที่แสดงเลยว่าเป็นหน้าจอว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่การใช้ไฟเป็นอย่างไรบ้างบริหารจัดการอย่างไรบ้างเราก็เหมือนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับทุกคนที่สนใจสามารถมาดูเทคนิควิธีการได้ครับจากชั้น7ที่เป็นพื้นที่ของห้องสัมมนาครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีบันไดที่พาเราลงมาได้ถึงชั้น4เลยนะใช่ครับแล้วก็จริงๆมันก็สามารถที่จะให้คนที่จากชั้น6ชั้น5ก็คือเนี่ยทุกชั้นจะมีหมดเลยนะทุกชั้นจะเชื่อมมาที่บันไดตัวนี้แล้วก็ลงไปที่ข้างล่างกับสวนครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็น circulation แล้วก็เป็นทั้งบันไดแล้วก็มีฟังก์ชันอื่นด้วยใช่ครับจริงๆตอนแรกที่ออกแบบโถงตรงนี้เขารู้สึกไหมว่าแบบมันมีความเป็นแบบพื้นที่เสียเปล่าหรือเปล่าเป็น waste space หรืออะไรอย่างนี้ไหมจริงๆตอนแรกก็โดนค้านเหมือนกันว่ามันดูเป็น waste ก้อนใหญ่มากเลยเพราะว่าทั้งอาคารนะครับเหมือนเราตัดครึ่งหลังมาเป็นพื้นที่ตรงนี้แต่ด้วยเหตุผลที่เราคุยว่าทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องของการใช้งานจริงๆรวมถึงเราทำพื้นที่ตรงนี้ครับให้มันเป็น flexible area แบบนึงถ้าคนที่สัมมนาพื้นที่ข้างบนเราไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มีพื้นที่รอบๆใหญ่มากนะครับมันก็จะสามารถรองรับคนจำนวนหนึ่งมาไว้ตรงบริเวณพวกนี้ได้กระจายไปในทุกๆชั้นนั่นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามีกิจกรรมอยู่ชั้น7นะนั่งรออยู่ชั้น5นะแต่เดินขึ้นไปแป๊บเดียวถึงนะครับแล้วจริงๆพี่ว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือพูดเรื่องเดิมนะส่งเสริมให้คนใช้บันไดอ่ะใช่ครับอย่างสมมติถ้าเกิดพี่จะขึ้นไปชั้น7อ่ะไม่รู้ทำไมพี่ถึงรู้สึกว่าอาคารนี้มันดูไม่ได้สูงถึงขนาดว่าเราเดินขึ้นบันไดหนีไฟ7ชั้นนะใช่ก็เหมือนโดนหลอกให้เดินเหมือนโดนหลอกให้เดินเราเดินขึ้นสวนมาตั้ง4ชั้นนะตั้งนานแล้วพอตรงนี้เองก็มีความรู้สึกว่าโอเคมันก็เหมือนจะเหนื่อยแหละแต่เรารู้สึกมันเหนื่อยน้อยกว่าใช่มันอยู่ที่เราดีไซน์จริงๆนะในเรื่องของ circulation ทีนี้เราพูดกันถึงเรื่องกรีนอีกนิดนึงแล้วกันการประหยัดพลังงานอะไรแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องของวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเห็นว่ามันมีใช้ในอาคารนี้ด้วยใช่จริงๆนอกจากตัวที่เป็นงานวิศวกรรมจริงๆที่เราเล่นกับงานเครื่องกลงานระบบต่างๆนะครับอีกอันนึงที่เราแฝงในแง่ที่เราเป็นดีไซเนอร์เนี่ยก็คือวัสดุที่เราใช้ใกล้ตัวมากขึ้นเช่นอย่างเฟอร์นิเจอร์ชุดบริเวณตรงนี้ครับเราก็จะใช้ว่าผ้าเหล่านี้ที่มาห่อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเป็นผ้าที่เป็นคอลแลบแบรนด์ระหว่างพาซาย่ากับปตท. GC ใช้เศษพลาสติกนะครับมารีโปรดิวซ์ให้มันกลายเป็นเส้นใยเป็นอัพไซคลิงโปรดักต์เราก็จะเอาโปรดักต์แบบนี้ไปใช้กับเฟอร์นิเจอร์ส่วนต่างๆของอาคารเพื่อให้มันกลายเป็นทั้งหมดเลยไหมเกือบทั้งหมดแล้วกันครับมีบางส่วนที่เป็นแบบของแบรนด์เขาจริงๆเราก็ไม่สามารถแตะต้องได้ครับหรืองานแลนด์สเคปบางส่วนที่เราใช้แทนที่จะต้องใช้งานเหล็กเชื่อมเหล็กเส้นเราก็ไปใช้ไฟเบอร์รีบาร์ที่เป็นคอลแลบโปรดักต์จาก GC อันนี้ GC เป็นอัพไซคลิงโปรดักต์เหมือนกันครับก็ทำให้เราลดการใช้ปริมาณทรัพยากรที่มันต้องไปถลุงใหม่เข้ามาในอาคารเราก็มองว่าตรงนี้มันเป็นความยั่งยืนที่เราค่อยๆปรับให้ทั้งเราเองรู้จักมันด้วยแหละแล้วก็ให้คนนอกรู้ว่ามันมีของแบบนี้อยู่เหมือนกันนะเป็นทางเลือกในการใช้งานนะครับทีนี้หลังจากที่เราได้เห็นภาพรวมหมดแล้วเนี่ยต้องถามวิทย์ถึงความรู้สึกแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำงานนี้ครับรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของผู้คน
บ้างหรือยังจริงๆเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเห็นผลนานแค่ไหนเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องฟังก์ชันหรือพูดถึงเรื่องแบบสิ่งที่คนข้างในตึกเท่าไหร่แล้วแหละเราอยากรู้ถึงคนรอบนอกบ้างหรือในสเกลเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆวิทย์ว่าตอนแรกก็มีความไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอสิ่งที่พวกเราคิดกันตั้งแต่ในกระดาษนะครับมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะยังได้ผลอย่างที่เราคิดหรือเปล่าแต่ตอนนี้พวกเราผู้ออกแบบจะรู้สึกดีมากเลยครับตอนที่มีพี่ๆเดินมาบอกว่าเดี๋ยวนี้สวนเริ่มมีคนมาใช้นะเริ่มมีคนแบบใส่หมวกขี่จักรยานมาแล้วมาจอดนั่งพักนะหรือห้องสมุดบางครั้งมีแบบมีขึ้นมาใช้งานคนนึงนั่งอ่านหนังสืออยู่เงียบๆอะไรเงี้ยครับวิทย์ว่ามันค่อยๆเกิดขึ้นแล้ววิทย์รู้สึกว่าจริงๆวิทย์เชื่อว่าทั้งวิทย์และพี่ๆทุกๆคนในทีมงานของเราและผู้ก่อสร้างด้วยที่เหมือนกับต้องลงเรือลำนี้มาแล้วถูกจูนไปพร้อมๆกันเรา educate ตัวเองเรา educate เขา educate เราจูนจนมันกลายเป็นอาคารแห่งนี้ได้ครับเราก็มองว่ามันค่อยๆปรับเปลี่ยนนะวิธีการออกแบบหรือวิธีการที่ผู้ออกแบบคนอื่นๆหรือรุ่นน้องที่มานั่งดูอาคารนี้ที่เข้ามาศึกษาดูงานนะครับมันก็ค่อยๆไปเปลี่ยนโลกดีไซน์ไปเปลี่ยนโลกรอบๆตัวเรามากขึ้นมีพื้นที่สวนมากขึ้นมีพื้นที่ที่แบ่งปันให้กับคนอื่นมากขึ้นมีพื้นที่ที่จะคุยว่าทำให้ข้างๆดีขึ้นอย่างไรมากกว่าแค่ตัวเองดีขึ้นอย่างไรซึ่งตรงนี้มันวิทย์ว่ามันเป็น impact ที่สำคัญเหมือนกันเนาะที่เราจะค่อยๆเปลี่ยนโลกจากจุดเล็กๆครับจากที่คุยกับวิทย์ไปแล้วครับก็มีโอกาสได้คุยกับพี่เหลียงนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมออกแบบของสภาวิศวกรนี้ด้วยนะครับดีใจที่ได้เจอพี่เหลียงอีกครั้งหนึ่งนะครับครับดีใจที่ได้เจอแก๊ปเหมือนกันครับจุดที่ผมเลือกมาคุยกับพี่เหลียงเนี่ยก็อยากจะให้คนได้เห็นสภาพของลาดพร้าวด้วยเราอาจจะไม่ได้เปิดม่านเพราะมันร้อนนะฮะแต่หลายๆคนก็น่าจะพอเห็นเอาท์ไลน์อยู่แล้วพี่เหลียงก็เล่าให้ฟังถึงว่าลาดพร้าวมันเป็นยังไงอยากให้พี่เหลียงพูดให้ฟังอีกทีนึงว่าแบบมันเป็นยังไงแล้วก็คิดว่าอาคารนี้มันจะเข้ามาเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ยังไงครับก็ต้องบอกว่าลาดพร้าวนี่เป็นแบบจุดหนึ่งของกรุงเทพที่แบบน่าสนใจมากที่สุดจุดที่หนึ่งนะเพราะว่ามันเป็นถนนตัดใหม่แล้วก็มีถนนเส้นเดิมอยู่แล้วอ่ะนะฮะที่มันเฉียงค่อนข้างจะเฉียงเราสังเกตว่าแบบตึกแถวๆลาดพร้าวหรือซอยเนี่ยมันเฉียงเข้าไปครับ ที่ดินแต่ละแปลงก็จะเป็นรูปริมอะไรแปลกๆนะครับมีความยากอยู่นะฮะเช่นแบบแค่จะเลี้ยวรถออกจากซอยคือตอนคุณเข้าคุณอาจจะง่ายแต่ตอนจะออกอาจจะเป็นมุมแหลมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ที่ดินแต่ละแปลงก็จะเป็นรูปริมตึกก็อาจจะขึ้นแปลกๆอาจจะเบียดกันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยรูปร่างของที่เนี่ยมันก็เป็นแบบสามเหลี่ยมแปลกๆนะครับแล้วข้างหลังก็แหว่งนิดนึงเหมือนกันต้องออกแบบยากมากเลยเนี่ยมันเป็นคาแรคเตอร์ของลาดพร้าวที่น่าสนใจสำหรับผมนะแต่เดี๋ยวก็จะมีรถไฟฟ้ามาใช่ไหมครับครับแล้วก็อย่างสิ่งหนึ่งที่อาคารนี้ได้ให้หลังจากที่เราคุยกับน้องวิทย์มาก็คือการที่แบบเปิดโอกาสให้คนโดยรอบเนี่ยสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ได้ซึ่งพี่คิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมใช่ครับคือจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเปิดให้คนเดินเข้ามาได้แต่ว่าเปิดให้คนมองเห็นมองผ่านแล้วมันมีอะไรโล่งๆเขียวๆอ่ะคือต้องบอกว่าแถวลาดพร้าวนี่มันแบบตึกแถวมันเยอะสายไฟคอนกรีตอะไรเงี้ยความวุ่นวายมันเยอะแต่ว่าพอแบบผ่านสายตาอย่างนั้นในช่วงของเราตรงเนี้ยมันมองแล้วมันสบายตามันพื้นที่สีเขียวมันโล่งขึ้นไปเห็นฟ้าอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นมิติที่เราให้เรื่องบวกกับเมืองครับเนี่ยครับที่พยายามทำครับแล้วการที่พี่เหลียงได้มาเป็นหัวหน้าทีมออกแบบเนี่ยครับพอโปรเจกต์นี้มันเสร็จแล้วเนี่ยครับรู้สึกยังไงบ้างครับก็โอ้โหผมว่ามันปนกันหลายเรื่องมากเลยครับจริงๆแล้วเรื่องที่น่าประทับใจกับงานนี้มันมีมาตลอดทางนะตั้งแต่ตอนที่เราแบบได้รับคัดเลือกให้ออกแบบงานนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับอาจจะวิสัยทัศน์อะไรบางอย่างของเรามันตรงกับที่กรรมการสภาวิศวกรท่านมองอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยโอเคก็ได้รับเลือกแล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยก็ดีใจมากเลยครับดีใจมากคือต้องบอกว่าหลายๆไอเดียของเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแบบทิ้ง circulation ให้เหลือเยอะๆให้คนแบบเดินนะฮะพื้นที่ที่เป็นฟังก์ชันน้อยเมื่อเทียบกับทางเดินนะฮะหรือแบบการเปิดแมสอาคารให้มันแบบให้มันโล่งมีพื้นที่สีเขียวให้คนเดินเข้ามาหรือการใช้ระบบเครื่องจอดรถเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่อาคารกลายมาเป็นพื้นที่ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นเรื่องที่แบบเราก็เสนอมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเสี่ยงนะคือแบบคือถ้าไม่ได้แบบโอ้โหมองไปไกลๆพร้อมกับเราเนี่ยก็คงยากที่ปกติจะรับกันอันนี้วิสัยทัศน์ท่านกรรมการก็เห็นว่าเรื่องนี้พวกนี้มันมีประโยชน์ก็เราก็เลยได้รับเลือกคนอื่นทำแบบสวยๆเยอะแยะครับครับผมรู้สึกว่าก็อยากจะให้หน่วยงานอื่นๆหรือองค์กรอื่นๆถ้าได้เห็นมุมมองการออกแบบแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะไปปรับได้แล้วก็อาจจะทำให้เรามีงานศิลปกรรมที่มัน
ที่มันมีมุมมองที่ใหม่ๆมาก ครับ ขึ้น ผมว่าที่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีในหลายๆเรื่องเลยครับตั้งแต่ตอนที่จัดประกวดแบบนะครับมันมีขั้นตอนที่มีความโปร่งใสมีความยุติธรรมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจในหลายๆเรื่องเนี่ยมุมมองไปอนาคตเยอะนะฮะโอเคล่ะเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวอย่างที่แบบโอ้อาคารนี้สวยที่สุดดีที่สุดสำหรับทุกที่เป็นตัวอย่างอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าผมว่าเรื่องวิธีคิดเนี่ยอันเนี้ยผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆ ครับ